เมื่อเวลา 11:30 นาทีก่อนเวลาหยุดยิง 30 นาทีนะครับทหารไทยยิงปืนใหญ่โจมตีเป้าหมายอาคารสงำรีสอร์ทแอนด์คาสิโนอยู่ที่อำเภออัลลองเวงจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชาซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามจุดผ่านแดนถาวรช่องสงำจังหวัดศรีสะเกษหลังจากตรวจพบว่าคาสิโนแห่งนี้ถูกกองทัพกัมพูชาดัดแปลงเพื่อใช้เป็นฐานปฏิบัติการทางทหารครับปุงแช่ไอ้เด็กใหญ่หนึ่งติดอ้อยลานใจลานยังติดอ้อยจุ่มคาสิโนใช่เฮ้ยตุ้มโตใหม่